สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช anel เซลินไดอารี่ค่ะพื้นที่เชื่อมต่อความรักใต้แสงจันทร์ในครั้งนี้เราจะมาทำนายพิอากาศกันนะคะหัวข้อในครั้งนี้ก็คือความรักที่จะเข้ามาทักทายคุณคำทำนายนี้จะครอบคลุมระหว่างช่วง 3-6 เดือนนับตั้งแต่คุณมาเจอคลิปนี้นะคะและถ้าในอนาคตคลิปนี้เด้งขึ้นมาอีกครั้งอาจจะเป็นในเดือนพฤศจิกาธันวาคมสามารถเข้ามาดูได้เช่นกันค่ะอาจจะมีข้อความบางอย่างที่คุณจำเป็นต้องรับรู้ก็ได้สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถติดต่อเข้ามาได้นะคะมีทั้งแบบพิมพ์ตอบเป็นข้อความและแบบโทรคุยค่ะแล้วฟังคำทำนายจากฟากฟ้าพระจันทร์ดวงดาวไปพร้อมๆกันนะคะเดี๋ยวเรามาเลือกไพ่กันค่ะตัวเลือกกองไพ่ในครั้งนี้จะเป็นไอเทมพิเศษค่ะเป็นแฮนด์ครีมและไม่ใช่แฮนด์ครีมธรรมดานะคะเป็นแฮนด์ครีมกลิ่นขนมของหวานหากใครต้องการดูแลมือให้มีความอ่อนเยาว์และมีกลิ่นหอมตลอดเวลาต้องทาครีมนะคะเดี๋ยวเราจะให้เพื่อนๆเลือกกองไพ่จากกลิ่นที่รู้สึกดึงดูดนะคะกองแรกนะคะกลิ่นคอตตอนแคนดี้ค่ะกลิ่นที่2อัลมอนด์คุกกี้กลิ่นที่3บับเบิ้ลกัมรู้สึกอยากทาอันไหนเลือกอันนั้นเลยนะคะใครเลือกได้แล้วไปฟังคำทำนายกันค่ะสวัสดีค่ะสำหรับผู้ที่เลือกแฮนด์ครีมสีชมพูนะคะกลิ่นคอตตอนแคนดี้ก่อนอื่นเลยก่อนที่จะไปดูว่าความรักแบบไหนที่จะเข้ามาทักทายคุณเราขอเช็คพลังงานให้คุณก่อนนะคะคร่าวๆว่าช่วงนี้จิตใจคุณเป็นยังไงบ้างได้ Nine of Wands King of Pentacles Age of Pentacles Devil สำหรับผู้ที่เลือก Cotton Candy นะคะคุณน่าจะผ่านเรื่องความรักมาเยอะนะเคยเจอคนที่หลอกลวงพูดไม่จริงเจอคนหลอกให้รอคุณอาจจะเคยเจอคนลักษณะ King of Pentacles ลักษณะดูภูมิฐานดูรวยดูมั่นคงดูจริงจังคนนี้อาจจะปล่อยให้คุณรอทำให้คุณเชื่อว่าเขาจะรักคุณเขาจะจริงจังกับคุณแต่วันนั้นมันไม่มาถึงสักทีคุณอาจจะไปเจอกับคนที่รักเผลอเลือกมีตัวเลือกหลายคนชอบเก็บใครหลายๆคนไว้ในคอลเลกชันแล้วก็ไม่เลือกสักทีคุณอาจจะเคยเจอความรักประเภทนี้เข้ามาทำให้คุณเข็ดหลาบกับความรักพอสมควรสิ่งที่คุณจะต้องเรียนรู้นะคะก็คือเรื่องของการไว้เนื้อเชื่อใจคนอย่าได้เชื่อใจคนง่ายไปแม้ว่าเขาจะแต่งตัวดูดีดูภูมิฐานดูรวยดูน่าเชื่อถือก็ตามแต่จิตใจข้างในนั้นอาจจะเป็นปีศาจก็ได้ใครจะรู้นี่คือพลังงานที่เรารับรู้ได้จากคุณโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปดูในไพ่ชุดต่อไปกันไปดูกันว่าความรักแบบไหนจะเข้ามาทักทายคุณนะคะลองมาดูไพ่ออราเคิลกันบ้างนะคะดูว่าพลังงานความรักของคุณในช่วง 3-6 เดือนนี้จะเป็นยังไงความรักแบบไหนที่จะเข้ามาทักทายคุณผู้ที่เข้ามาเลือกไพ่ในช่องของเราเลือกแฮนด์ครีมสีชมพูกลิ่นคอตตอนแคนดี้ความรักที่จะเข้ามาทักทายคุณนะคะขออีก2 ใบ
เป็นการเช็คดูเบื้องต้นนะคะว่าพลังงานความรักของคุณ Cotton Candy จะเป็นประมาณไหน Individuality Passion Highway มีโอกาสที่จะมีความรักเข้ามาเป็นความรักที่มี passion มีความหลงใหลต่อกันสูงมากความรักที่เข้ามาอาจจะมีความหึงหวงมีความลุ่มหลงและหึงหวงกันเพราะฉะนั้นเขาจึงบอกว่าให้ระวังความรักที่ทำตัวเป็นเจ้าเข้าเจ้าของมากเกินไปอาจจะเป็นที่คุณหรือเขาก็ได้นะคะที่รู้สึกลุ่มหลงในอีกคนนึงมากๆจนกลายเป็นความหึงหวงและมีแนวโน้มว่าจะเป็นความรักที่อาจจะในทีแรกเนี่ยจะยังไม่รีบเปิดเผยอาจจะเป็นความรักที่ลุ่มหลงกันมีแค่เธอกับฉันที่เข้าใจกันก็พอคนอื่นไม่ต้องมารับรู้ก็ได้นี่เป็นพลังงานที่เรารับรู้ได้นะคะจากไพ่3 ใบนี้โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะว่าเขาเป็นใครผู้ที่เขามาเลือกไพ่ในช่องของเราเลือกครีมทามือสีชมพู Cotton Candy บุคคลที่จะเข้ามาเป็นความรักของคุณในเร็วๆนี้คือใครคนที่จะเข้ามารักมาชอบคุณโอ้โหไพ่Temptation Finality Vitality โอ้โหต้องบอกว่าคุณนี่ดึงดูดคนที่เป็นเดวิลเข้ามาจริงๆนะคะตอนแรกเราได้ไพ่เดวิลใช่ไหมนี่ก็ไพ่หมายเลข15ไพ่เดวิลเหมือนกันแต่คนละเวอร์ชันเขาเป็นใครลักษณะบุคคลที่จะเข้ามาในชีวิตคุณเข้ามารักมาชอบคุณเป็นคนที่มีรูปร่างหน้าตาที่น่าหลงไหลหรือมีรูปร่างที่น่าดึงดูดเขาเรียกว่าเหมือนมีแม่เหล็กมักจะดึงดูดคนเข้ามาให้รู้สึกดีด้วยเสมอเซ็กซี่หน้าตาจะดูเซ็กซี่ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงเพศไหนๆก็ตามเป็นคนที่เคยผ่านเรื่องราวความรักมาอย่างโชคโชนในที่นี้ก็คือเขาเคยรักมากเจ็บมากมาแล้วไม่ใช่ความรักแบบเด็กๆเป็นความรักที่อินเทนส์รักแรงเกลียดแรงเคยรู้ซึ้งถึงความเจ็บปวดมาแล้วเขาอาจจะมีมุม2 มุมก็ได้นะคะคนนี้มุม2 มุมที่ว่านั่นก็คือด้านหนึ่งเขาดูมีความสุขดูน่าหลงไหลดูสวยดูหล่อแต่จิตใจเขามันมีอะไรมากกว่านั้นมันไม่ได้แค่มีมุมสวยๆหล่อๆแต่ถ้ามองลึกเข้าไปข้างในอ่ะมันมีแต่รอยแผลมีความเจ็บปวดมีความมืดมนอยู่ในนั้นเขาได้ไพ่วาระสุดท้ายและกำลังวังชาไพ่ The Sun Vitality คนนี้เคยเข้าสู่ยุคดำมืดมาแล้วและออกมาสู่แสงสว่างได้ในที่สุดคนนี้เขาดูหุ่นฟิตๆหน่อยนะคะเรารู้สึกเป็นคนที่ร่างกายแข็งแรงถ้าเป็นผู้ชายอาจจะร่างใหญ่ได้แต่เรารู้สึกถึงความฟิตเขาเป็นคนมีพลังในตัวเยอะเราเลยรู้สึกว่าเขาหุ่นดีไม่จำเป็นต้องผอมนะคะแต่เขาแบบดูแข็งแรงดูออกกำลังกายน่ะดูมีความแอคทีฟกระฉับกระเฉง
มีลักษณะของความมั่นใจในตัวเองนะคะไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายนี่จะเป็นลักษณะของบุคคลที่จะเข้ามารักมาชอบคุณนะคะต่อไปเราจะมาดูพลังงานความรักของเขากันเราจะใช้ไพ่ลาลูน่าฟอร์จูนมาใช้ในการทำนายในส่วนนี้นะคะเดี๋ยวมาดูกันนะว่าผู้ที่เลือกคอตตอนแคนดี้สีชมพูความรักที่จะเข้ามาทักทายคุณบุคคลคนนี้บรรยากาศความรักเป็นยังไงบ้างคะได้ไพ่อะไรบ้างคะ Queen of Pentacles Queen of Swords Six of Pentacles Reverse แล้วก็ The Moon ค่ะพลังงานความรักที่ได้คนคนนี้อาจเป็นคนทางไกลเป็นคนต่างถิ่นต่างแดนต่างจังหวัดหรือเป็นชาวต่างชาตินะคะมีความห่างไกลกันอยู่ในครั้งนี้ตัวคุณอาจจะมีความรอบคอบขึ้นกว่าเดิมคุณได้ควีนถึง2 ใบด้วยกันนะคะเรารู้สึกว่านี่เป็นความรักที่มาพร้อมกับความเข้าใจคุณรู้ว่าคุณจะจัดการยังไงน่ะจะไม่เร่งรีบไม่ผลีผลามคอยสังเกตการไม่รีบร้อนไม่ร้อนรนไม่ร้อนใจมีประสบการณ์เดิมที่คอยบอกคุณอยู่ว่าคุณควรจะทำยังไงดูคุณไม่ได้ให้ใจเขา 100% ในทีแรกเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ค่อยๆสังเกตค่อยๆปล่อยให้มันเติบโตคุณยังคงโฟกัสเรื่องอื่นๆได้เป็นความรักที่คุณจะโฟกัสเรื่องการงานการเงินมาเป็นอันดับหนึ่งและคุณรอดูว่าความรักครั้งนี้จะทำให้คุณเชื่อใจได้ไหมเชื่อถือได้ไหมนะคะ Six of Pentacles คุณจะให้เขาเท่าที่เขาให้คุณเขาให้คุณมาเท่าไหนคุณให้กลับไปเท่านั้นไม่มากไปกว่านี้ไม่น้อยไปกว่านี้มีความพอดีพอดีเป็นความรักที่ถ้าหากยังไม่แน่ใจจะไม่รักเนี่ยคือสิ่งที่เรารู้สึกถ้าทำตัวไม่ดีไม่น่าไว้ใจไม่รักนะคุณเหมือนดึงอำนาจมาไว้ที่ตัวเองเป็นความรักที่อาจจะใช้ความรู้สึกคุยกันค่อนข้างเยอะหนึ่งในนี้อาจจะเป็นคุณหนึ่งในนี้อาจจะเป็นเขานะคะคุณทั้งคู่อาจจะมีการแชร์ในเรื่องความรู้สึกกันค่อนข้างเยอะแต่เป็นการแชร์ความรู้สึกที่มีความเป็นผู้ใหญ่มันอาจจะไม่ใช่ความรักแบบมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งอะไรแบบนี้แต่มันจะเป็นการแชร์ไลฟ์สไตล์แชร์ประสบการณ์ความรักที่ผ่านๆมาให้กันฟังหรือพูดคุยในเรื่องของปรึกษาหารือเรื่องการงานปรึกษาหารือเรื่องการใช้ชีวิตคุณหรือเขานะคะเป็นคนที่มีมุมมองอะไรที่ฉลาดมีมุมมองอะไรที่ล้ำๆมองโลกแบบฉลาดแล้วคุณทั้งคู่อาจจะมาปรึกษากันมาพูดคุยกันความสัมพันธ์นี้เติบโตจากการให้การแบ่งปันอาจจะแบ่งปันในเรื่องของความคิดทัศนคติแบ่งปันเวลาให้ความสำคัญมาจากการให้การแบ่งปันการช่วยเหลือกันมีความห่างเหินมีความห่างไกลแต่ก็ไม่ขนาดนั้นเหมือนกับว่าเว้นที่ว่างให้มีความเป็นส่วนตัวจะว่าเป็นเพื่อนคู่คิดก็ได้ใน
นื่องจากเป็นไพ่ควีน2 ใบนะคะ เรามองว่าบางท่านอาจจะเป็นคู่รัก LGBTQ ก็ได้ หรืออย่างที่บอกนะคะ เป็นความรักที่อาจจะไม่ต้องอธิบายให้ใครฟังว่าเรารู้สึกยังไงต่อกัน ณ ตอนนี้ฉันกับเธอเราเข้าใจกันดี ความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจน มันไม่รู้ว่าจะเรียกว่าอะไร แต่จะไปหาคำอธิบายทำไมในเมื่อเรารู้ใจกันดี แต่ใดๆก็ตามนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่คุณเองก็รู้สึก เขาเองก็รู้สึกว่ามันมีอะไรบางอย่าง การที่คุณกับเขามาเจอกันมันเป็นอะไรที่อธิบายได้ยาก มันมีความลึกซึ้งและซับซ้อนกว่านั้น เช่น ตอนที่คุณได้พูดคุยกับเขา ได้เจอกับเขา มันอาจจะเป็นแค่วันหนึ่ง แต่เมื่อเวลาผ่านไป คุณรู้สึกว่านี่มันไม่ใช่เรื่องธรรมดา คุณอาจจะฝันถึงเขา เขาอาจจะฝันถึงคุณ มีความเชื่อมโยงกันทางจิตวิญญาณ มีความเชื่อมโยงกันทางจิตใจ ซึ่งคนอื่นอาจจะไม่รู้ก็ได้ คุณรู้กันแค่2 คน นี่ก็จะเป็นแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นนะคะ แต่ก็ต้องดูต่อไปว่า เราจะปฏิบัติต่อกันยังไง เพราะการปฏิบัติต่อกันในปัจจุบันเนี่ยจะเป็นตัวบอกอนาคต ค่ะ นี่ก็จะเป็นคำทำนายสำหรับคุณนะคะ ผู้ที่เลือกแฮนด์ครีมสีชมพูกลิ่น Cotton Candy ค่ะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านด้วยนะคะสำหรับการรับชม สำหรับการสนับสนุนช่องเรา ไว้มีโอกาสหน้าเข้ามารับชมกันใหม่นะคะ คืนนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ผู้ที่เลือกครีมทามือกลิ่นอัลมอนด์คุกกี้ค่ะ หลอดสีนี้ สีครีม ก่อนอื่นเลยนะคะ ก่อนที่จะไปดูกันว่าความรักแบบไหนจะเข้ามาทักทายคุณ เราขอเช็คพลังงานให้คุณก่อน ช่วงที่คุณมาเจอคลิปนี้ จิตใจคุณเป็นยังไงบ้างนะคะ ได้ The Tower Three of Wands Page of Cups King of Swords คุณอาจจะเพิ่งเจอความรักความสัมพันธ์ที่หนักหน่วงมา คุณทะเลาะกับใครมาหรือเปล่า อาจจะคุยอยู่แล้วเลิกคบกันไป เลิกติดต่อกันไป มีการหันหลังให้กันนะคะ ดูแล้วอาจจะเป็นตัวคุณเอง ที่เดินจากมาจากใครบางคน อาจจะเป็นคนที่ทำให้คุณเสียใจเสียความรู้สึก คุณเลือกที่จะเดินออกมา มันอาจจะเป็นการเลิกคบกัน เลิกคุยกันแบบกระทันหัน อยู่ๆก็เลิกคุยกันไปซะอย่างนั้น อาจจะถอยออกมาทั้งที่ยังรู้สึกดีๆต่อกันอยู่ เราจับได้ไพ่ราชาดาบ King of Swords นะคะ อาจจะเป็นบุคคลคนนี้หรือเปล่า คนคนนี้มีความนิ่ง พูดจาตรงไปตรงมา ไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายนะคะ เอาจริงเอาจัง ชัดเจน คุณอาจจะถอยออกมาจากคนคนนี้ เป็นช่วงที่อาจจะจิตใจบอบช้ำนะคะ หลังจากที่คุณเลิกลากับใครไปก็มีแนวโน้มว่าจะมีคนเข้ามาชอบคุณ แต่เนื่องจากคุณอาจจะเพิ่งผ่านการเลิกลามา คุณจึงยังไม่พร้อม หรืออาจจะเป็นเพราะไม่ใช่คนที่ถูกใจ คุณอาจจะเป็นคนมีมาตรฐานสูง ชอบคนที่โปรไฟล์ดี เลือกคนที่ฉลาด ความคิดดี แต่คนที่เข้ามาชอบคุณเนี่ยอาจจะยังไม่เข้าตา อันนี้ที่เรารู้สึกนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปดูไพ่ชุดต่อไปกันนะคะ มาดูว่าความรักแบบไหนจะเข้ามาทักทายคุณ นี่ น้องแมวซินวาเนียนน่ารักไหมคะ ครั้งนี้เขาก็มาอยู่เป็นเพื่อนเราเช่นเคยนะคะ นี่จุ๊บ รุ่น Silk Cat Family ค่ะ น่ารักไหม
เดี๋ยววางเขาไว้ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คไพ่ Oracle กันดูดีกว่า ไม่ได้ใช้นานแล้วนะคะ เช็คพลังงานความรักกันหน่อยสำหรับผู้ที่เลือกครีมทามือกลิ่นอัลมอนด์คุกกี้ผู้ที่เข้ามาเลือกไพ่ในช่องเรานะคะ เลือกครีมทามืออัลมอนด์คุกกี้ความรักที่จะเข้ามาทักทายคุณเร็วๆนี้จะเป็นความรักแบบไหนโอ้ไพ่ Star Apology Friendship เป็นช่วงที่จิตใจคุณบอบช้ำมาที่คุณเข้ามาดูไพ่ในช่องเราไม่รู้คุณพร้อมสำหรับความรักหรือยังนะคะแต่ไพ่เดอะสตาร์ตรงนี้ก็เหมือนกับว่าคุณยังอยู่ในช่วงของการรักษาตัวรักษาใจดูแลความรู้สึกของตัวเองอาจจะเป็นช่วงที่คุณไม่อยากคิดอะไรมากในช่วงนี้เป็นความรักความสัมพันธ์ที่คุณอาจรู้สึกกับเขาแบบเพื่อนเพราะคุณยังไม่พร้อมตอนนี้คุณอาจจะยังไม่พร้อมไพ่ Apology คุณอาจจะถามแล้วว่าไม่ใช่คนเก่าเขากลับมาขอคืนดีเหรอคะก็อาจเป็นได้ถ้าเป็นคนเก่าๆกลับมาและยังคุยกันได้อยู่มีแนวโน้มว่าจะเป็นเพื่อนกันได้แต่ถ้าหากเขาไม่ได้กลับมาคนที่จะเข้ามาใหม่ๆเนี่ยคุณให้เขาเป็นได้แค่เพื่อนในช่วงนี้มันก็ต้องดูกันต่อไปว่าจะมีแนวโน้มเป็นอย่างอื่นได้ไหมนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปดูในไพ่ชุดถัดไปกันเราจะมาทายลักษณะของบุคคลที่จะเข้ามาชอบคุณมารักคุณนะคะผู้ที่เลือกครีมทามือกลิ่นอัลมอนด์คุกกี้บุคคลที่จะเข้ามานับจากนี้เขาเป็นใครคะคนที่จะเข้ามารักคุณชอบคุณบอกลักษณะของเขาให้ดูหน่อยค่ะโอ้วันวานพุ่งทะยานนักกลยุทธ์ทำไมจะต้องตกใจด้วยทำไมแม่หมอต้องตกใจนะคะเพราะว่าไพ่ Six of Cups นี่คือไพ่ Six of Cups เป็นไพ่ที่พูดถึงเรื่องมิตรภาพหรือคนที่รู้สึกคุ้นเคยกันกับไพ่ Friendship เมื่อกี้เราก็เลยตกใจว่าทำไมมันสอดคล้องกันจังคนคนนี้เขาเป็นใครมีแนวโน้มว่าอาจจะเป็นคนอายุห่างจากคุณถ้าคุณยังเด็กอยู่เขาโตกว่าแต่ถ้าคุณโตกว่าเขาเด็กกว่ามีช่วงวัยที่อาจจะห่างกันหรือถ้าไม่ใช่วัยที่ห่างกันคนคนนี้เป็นคนที่คุณรู้สึกคุ้นเคยมีความเป็นเพื่อนเป็นคนที่คุณรู้สึกไว้ใจหากไม่ได้เป็นเพื่อนกันมาก่อนคุณจะรู้สึกได้เลยว่าคนคนนี้ไว้ใจได้เป็นคนที่คุณอยู่ใกล้แล้วรู้สึกสบายใจคนนี้เขาอาจเป็นคนชอบทำอะไรเด็ก
ชอบทำกิจกรรมเหมือนเด็ก เช่น อาจจะชอบเล่นเกม ชอบพูดภาษาเหมือนเด็กวัยรุ่น หรือชอบเล่นของเล่นนะคะ แบบซินวาเนียนแบบเนี้ย หรือตุ๊กตุ่นตุ๊กตาฟิกเกอร์อะไรแบบเนี้ยนะคะ กิจกรรมคล้ายๆเด็กวัยรุ่น ชอบอ่านการ์ตูน ดูการ์ตูนอย่างเงี้ยค่ะ คนนี้เป็นคนที่คุณไว้ใจได้ เขาได้ไพ่พุ่งทะยาน ไพ่นักกลยุทธ์ เป็นคนที่เอาจริงเอาจัง พูดจริงทำจริง ชอบความชัดเจนตรงไปตรงมา จริงใจตรงไปตรงมา และเป็นคนที่รักเพื่อน ถ้าเขารักใครเขาจะจริงใจกับคนคนนั้น คนนี้เขาอาจเป็นคนหน้าเด็ก หรือชอบทำกิจกรรมเหมือนเด็ก แต่เขาเป็นคนจริงจัง กิจกรรมเขาอาจจะเด็กนะ แต่พอเป็นเรื่องงานเรื่องที่ต้องจริงจังขึ้นมา เขาเอาจริง เป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาดในตัวเองนะคะ เขาได้ไพ่ Queen of Swords นักกลยุทธ์ เป็นคนที่คุณสามารถคุยได้ปรึกษาได้ในเรื่องจริงจัง เป็นคนรักษาคำพูด พูดจริงทำจริง ค่ะ นี่ก็จะเป็นลักษณะของคนคนนั้นนะคะ ที่จะเข้ามารักเข้ามาชอบคุณ หรือเข้ามาสนิทกับคุณ ผู้ที่เลือกคุกกี้ ผู้ที่เลือกครีมทามืออัลมอนด์คุกกี้ ความรักที่จะเข้ามาทักทายคุณให้พลังงานความรักแบบใด ได้ Six of Cups Seven of Wands Knight of Pentacles Ten of Pentacles Page of Cups ค่ะ โอ้โห อะไรกันเนี่ยที่แม่หมอตกใจเพราะคุณได้ Six of Cups อีกแล้วไพ่ใบนี้ก็ Six of Cups ไพ่ใบนี้ก็ Six of Cups จะบังเอิญเกินไปไหมนะคะ จะไม่ให้อึ้งได้ยังไง นี่เป็นพลังงานความรักที่ให้ความสบายใจเป็นอย่างมาก คุณจะรู้สึกว่าเขาคือพื้นที่ปลอดภัย คนคนนี้เขาอาจจะดูนิ่งๆนะคะ แอคชั่นของเขาต่างๆที่ทำกับคุณเนี่ยไม่เร่งรีบไม่รีบร้อนค่อยๆเป็นค่อยๆไปแต่สม่ำเสมอทำยังไงก็จะทำอย่างนั้นคนคนนี้มีความอดทนในการเข้าหาคุณหรือมีความอดทนในการสานสัมพันธ์กับคนเขาจะอยู่ยาวจะอยู่นานเลยจะไม่ใช่แป๊บเดียวแล้วก็ไปอยู่ในชีวิตคุณแบบระยะยาวมีความเป็นเฟรนด์ชิพกันสูงมากไม่ได้หมายความว่ามันพัฒนาไม่ได้แต่มันหมายถึงความรักครั้งนี้มีโอกาสที่จะพัฒนาจากความเป็นเพื่อนได้ถ้าคุณเปิดใจถ้าคุณจะรับเขาเข้ามาหากคุณจะยอมรับถ้วยจากเขานี่คือคนที่เข้ามาในชีวิตคุณแล้วเขามีความรู้สึกดีๆให้กับคุณเป็นความรู้สึกที่จริงใจเป็นความรู้สึกเหมือนเด็กๆความรักแบบเด็กๆคุณอาจจะไม่เด็กแล้วก็ได้แต่สิ่งที่เขามอบให้คุณเป็นความรักแบบจริงใจคือคุณจะรับไม่รับแล้วแต่คุณเลยฉันแค่รู้สึกดีกับคุณคุณจะได้ไว้แบบนี้บรรยากาศแบบนี้จากเขาและคุณอาจจะมีความรู้สึกนี้ให้กับเขาด้วยเช่นกันประมาณว่าเราไม่เร่งรีบไม่รีบร้อนเราค่อยๆเป็นค่อยๆไปกันนะเราค่อยๆทำความรู้จักกันไพ่ Six of Cups นะคะเป็นเด็กน้อย2คนยื่นถ้วยมีถ้วยใบนี้มีดอกไม้อยู่ตรงกลางนะคะมอบความรู้สึกดีๆให้กันไม่รู้ใครให้ใครแต่ทั้งคู่ยอมรับความรู้สึกของอีกฝ่ายมีความเป็นไปได้ว่าคนจะรับความรักจากเขาไม่ว่าความรักที่เขาให้มานั้นเป็
เป็นแบบเพื่อนแบบแฟนแบบคนหนุ่มสาวแบบใดก็ตามคุณจะรับคุณจะไม่ปฏิเสธแม้ว่าดูเหมือนช่วงแรกๆคุณจะปฏิเสธคุณเหมือนจะแบบอยากเข้ามานะอย่าเพิ่งเข้ามาเลยฉันไม่พร้อมหรืออาจจะสลับกันก็ได้นะตอนแรกอาจจะแบบไม่ได้มองกันแบบความรักหนุ่มสาวเป็นคนที่คุ้นเคยกันคุยกันแล้วถูกคอเฉยๆไม่คิดว่าจะรักกันได้ตอนแรกก็คิดแหละเป็นเพื่อนกันเถอะแต่อยู่ไปอยู่มาเมื่อได้ทำความรู้จักกับคนคนนี้แล้วคุณรู้สึกว่าเขาก็น่ารักดีเหมือนกันนะคุยด้วยแล้วสบายใจจังกับคนคนนี้คุณรู้สึกว่าได้เป็นตัวของตัวเองได้เป็นตัวของตัวเองไม่ต้องเสแสร้งแกล้งทำอะไรเมื่ออยู่ต่อหน้าเขาเป็นตัวของตัวเองได้เลยพลังงานความรักนะคะคนคนนี้มีพลังงานของความปกป้องเขาอาจจะรู้สึกว่าอยากอยู่ใกล้คุณเขาอยากปกป้องความรักนี้อยากปกป้องความสัมพันธ์นี้ไว้หรือแม้แต่ตัวคุณเองก็ยังรู้สึกเหมือนกันว่าคนคนนี้ฉันอยากจะรักษาเขาไว้ในชีวิตอยากจะมีเขาไปนานๆในที่แรกอาจจะรู้สึกถึงความเป็นเพื่อนกันแต่ในเวลาต่อๆมาเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกว่าคนคนนี้มีคุณค่าต่อใจคุณมีคุณค่าต่อใจกันและกันมากๆคุณอาจจะมีการมองไปยังอนาคตมองไปยังอนาคตว่าคนคนนี้มีโอกาสจะเป็นไปได้ไหมเป็นพลังงานความรักที่คุณกับเขาจะแชร์ความรู้สึกให้กันไม่อายเลยที่จะบอกความรู้สึกในใจอะไรที่ตัวเองรู้สึกเช่นรู้สึกเหงาฉันเหงาอ่ะฉันรู้สึกเศร้าฉันเสียใจความรู้สึกที่คุณไม่ได้เปิดให้ใครได้รับรู้คุณจะเปิดให้เขารู้เขาจะเปิดให้คุณรับรู้เช่นกันเป็นความสัมพันธ์ที่ให้ความไว้เนื้อเชื่อใจกันอยากจะดูแลปกป้องกันและกันเนี่ยที่เรารู้สึกได้แต่ก็ลุ้นต่อไปนะคะว่ามีโอกาสจะเป็นอย่างอื่นกันได้ไหมอยู่ที่คุณสองคนว่าจะปฏิบัติยังไงต่อกันค่ะนี่ก็จะเป็นคำบรรยายสำหรับคุณนะคะผู้ที่เลือกแฮนด์ครีมกลิ่นอัลมอนด์คุกกี้หากใครฟังจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะเข้ามาคอมเมนต์กันด้วยหรือเข้ามาบอกเล่าความรู้สึกให้ฟังได้นะคะสำหรับคืนนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้มาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะผู้ที่เลือกแฮนด์ครีมกลิ่นบับเบิ้ลกัมหลอดสีม่วงนี้ใครเลือกกลิ่นไหนคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะทักทายคู่รักคู่นี้กันหน่อยเขาอยู่เป็นเพื่อนเราระหว่างการทำนายนะคะอยู่กันมาตลอด3กองเลยจุ๊บตุ๊กตาเซวาเนียนรุ่นซิลแคทแมวสีครีมนะคะน่ารักมากๆเลยเราตั้งเขาไว้ให้เป็นพลังงานของคู่รักให้เขายืนเคียงข้างกันจับมือกันอยู่ตรงนี้เนื่องจากช่องของเราทำเนื้อหาเกี่ยวกับความรักนะคะไม่ว่าจะเป็นความรักในเชิงเนื้อคู่หรือความรักที่คุณมอบให้กับตัวเองเซลินเป็นคนมองความรักได้ในหลายๆรูปแบบเอาละค่ะก่อนที่จะไปดูกันว่าความรักแบบไหนจะเข้ามาทักทายคุณเราขอเช็คพลังงานให้คุณก่อนนะคะว่าช่วงที่คุณเข้ามาเจอคลิปนี้ความรู้สึกจิตใจของคุณเป็นยังไงบ้างได้ Three of Cups Eight of Wands Five of Pentacles Knight of Wands
คุณเป็นคนขี้เหงานะคะ สิ่งที่เรารับรู้ได้ คนขี้เหงา คุณชอบอยู่ท่ามกลางเพื่อนฝูง คุณชอบการที่มีคนรายล้อม ชอบการเป็นที่รัก คุณเป็นคนรักเพื่อน เราจับได้ Three of Cups นะคะ ช่วงนี้คุณรู้สึกมีความสุขที่ได้รู้จักผู้คน หรือแม้กระทั่งมีความสุขในการสานสัมพันธ์กับผู้อื่น รู้สึกดีจังที่ได้พูดคุยกับใครบางคนหรือหลายๆคน ได้พบกับใครก็ได้นะคะ คุณรู้สึกยินดีที่ได้พบเขา ที่ได้รู้จักเขา เป็นช่วงที่คุณเริ่มเปิดใจให้ใครเข้ามาในชีวิต เริ่มเปิดใจพบคนใหม่ๆ และเรารับรู้ได้ว่าคุณอาจจะชอบมีเพื่อนทางออนไลน์ ชอบมีเพื่อนทางไกล เพื่อนที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศต่างจังหวัด มีคนที่คุณรู้สึกคอนเน็กด้วย แต่คุณก็ยังรู้สึกเหงา เราเลยมองว่าคุณอาจจะมีเพื่อนทางไกล คือเขาก็อยู่ไกลๆน่ะ อาจจะไม่ได้ใกล้ชิดกับคุณ คุณมีความสุขนะคะช่วงนี้ แม้จะเหงาบ้าง แต่ก็ไม่เป็นไร ช่วงนี้อาจมีคนอยากเข้ามาพูดคุยกับคุณ เราเห็น Knight of Wands คนนี้อาจจะเป็นเพื่อนทางไกลของคุณก็ได้นะคะ หรือคนที่เข้ามาชอบคุณ มีความรู้สึกในเชิงโรแมนติกให้กับคุณ แต่ไม่รู้ว่าคุณชอบเขาหรือเปล่านะคะ มีคนเข้ามาชอบคุณนะ คุณเป็นคนที่ถ้ารักใครแล้วจะผูกพัน แต่คนที่คุณเพิ่งเจอหรือเข้ามาหาคุณเนี่ย เขาอาจจะไม่ได้ให้ความรู้สึกแบบนั้นสักเท่าไหร่ คุณก็เลยแบบ ก็ดูไปก่อน หรือให้เป็นเพื่อนกันไปก่อน ก็คุยได้แต่อาจจะยังไม่ได้เข้าถึงคุณมากนัก คุณชอบคนที่จะผูกพันกันทางใจกับคุณสำหรับกองนี้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวไปดูกันในไพ่ชุดถัดไปว่า ความรักที่จะเข้ามาทักทายคุณคือใคร เดี๋ยวเรามาดูกันในไพ่ Oracle บ้างนะคะ ไม่ได้ใช้สำหรับนี้นานแล้ว เราจะมาเช็คพลังงานความรักคร่าวๆจากไพ่ Oracle กัน ว่าความรักที่จะเข้ามาทักทายคุณเป็นความรักแบบไหนประมาณไหนนะคะ ผู้ที่เข้ามาเลือกไพ่ในช่องของเรา ผู้ที่เลือกแฮนด์ครีม กลิ่นบับเบิ้ลกัม หลอดสีม่วง ความรักที่จะเข้ามาทักทายคุณเร็วๆนี้ เป็นความรักแบบไหนคะ ขอดูหน่อยค่ะ คุณได้ Unseen Doorway Heartbreak เป็นไปได้นะว่าก่อนหน้านี้คุณเพิ่งเสียใจมา ในชีวิตคุณเจอเรื่องหนักๆมาในเรื่องความรัก คุณเคยเจอความเจ็บปวดในเรื่องความรักมามาก คุณจึงมีประตูเปิดอยู่ แต่คุณไม่มอง คุณอาจจะเห็นแหละว่ามันมีโอกาส แต่คุณก็เลือกที่จะมองไม่เห็น เลือกที่จะปิดตา อาจจะเป็นความที่คุณเป็นคนใช้สัญชาตญาณซะส่วนใหญ่ การที่คุณหลับตาลง คุณอาจจะเชื่อในสัญชาตญาณของตัวเองอยู่ลึกๆว่า อะไรที่มันใช่ฉันก็รู้แหละว่ามันใช่ อะไรที่ฉันว่ามันไม่ใช่มันก็คงไม่ใช่แหละ แม้ว่าประตูจะเปิดออกตรงนี้นะคะ เพื่อเปิดให้คุณเนี่ยมีโอกาสเข้ามา แต่คุณก็แบบ ฉันยังไม่เชื่อว่า
ฉันจะพบรักดีๆได้หรือฉันเชื่อว่าคนคนนี้มันยังไม่ใช่ฉันก็ปิดตัวเองไปก่อนประตูนี้อาจจะเป็นโอกาสนะคะให้คุณได้เปิดตัวเองแต่คุณอาจจะยังไม่พร้อมเปิดคุณยังกล้ากลัวๆขออยู่ในมุมของตัวเองได้ไหมเพราะฉันไม่กล้าเปิดประตูออกไปเพราะฉันกลัวว่าฉันจะต้องเสียใจอ๋อเรานึกถึงอีกอย่างหนึ่งนะคะคำนี้มันขึ้นมาเลยทนเหงาดีกว่าต้องเสียใจคุณเสียใจอยู่ในช่วงอดีตที่ผ่านมาจนถึงทุกวันนี้หรือเป็นไปได้นะเป็นไปได้ว่าคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับคุณในช่วงเนี้ยเคยทำให้คุณเสียใจหรือผิดหวังมาแล้วก็เป็นได้คุณก็เลยแบบไม่อยากคาดหวังไม่อยากให้ใจที่เรารู้สึกนะเนี่ยในไพ่ชุดถัดไปนี้นะคะเรามาดูกันว่าความรักที่จะเข้ามาทักทายคุณบุคคลคนนั้นเขาเป็นใครเราจะมาดูลักษณะบุคคลที่จะเข้ามารักเข้ามาชอบคุณนะคะผู้ที่เลือกครีมทามือกลิ่นบับเบิ้ลกัมหลอดสีม่วงความรักที่จะเข้ามาทักทายคุณคนคนนี้เป็นใครคุณได้ไพ่ใจดีอะไรอาวรณ์ภาระโอ้โหอะไรเนี่ยเขาเป็นใครคนคนนี้เป็นคนที่จิตใจดีเป็นคนอ่อนโยนจิตใจอ่อนโยนไม่ว่าคนคนนี้จะเป็นผู้ชายผู้หญิงหรือเพศอะไรก็ตามเราจะขอทายแบบรวมๆนะคะแต่นี่คือพลังงานโดยรวมเขาเป็นคนที่จิตใจอ่อนโยนเป็นคนเห็นอกเห็นใจคนอื่นชอบรับฟังคนอื่นชอบมีคนมาปรึกษาเขาเพราะเขาเข้าใจอารมณ์คนอื่นได้ดีเขาใส่ใจเขาใจดีจึงมีคนอยากเข้ามาอยู่ใกล้ๆเขาคนคนนี้แอบเศร้านะเป็นคนเศร้าๆแม้ว่าจะมีคนเข้ามาพูดคุยกับเขามาปรึกษาเขาแต่ตัวเขาเองน่ะมีความที่แบกรับความรู้สึกทั้งของตัวเองและของผู้อื่นคือเขาน่ะรับฟังช่วยเหลือคนอื่นแต่ตัวเขาน่ะชอบเก็บความรู้สึกไว้เพียงลำพังเก็บความเสียใจไว้เพียงลำพังแบกมันเอาไว้ไม่พูดออกมาอ๋อนึกออกแล้วเมื่อกี้คุณได้ไพ่ Heartbreak จำได้ไหมและเราถามถึงลักษณะตัวเขาได้ไพ่อะไรอาวรณ์มีความเป็นไปได้นะว่าคนคนนี้เป็นคนที่เพิ่งผ่านความเสียใจมาชอบเรื่องศิลปะดนตรีชอบฟังเพลงดูหนังมีความเป็นศิลปินได้ไพ่ภาระนะคะ Ten of Wands มีแนวโน้มว่าเขาจะเป็นคนที่รักใครรักจริงเมื่อรักมากจึงผิดหวังมากนี่จะเป็นคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับคุณนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าพลังงานความรักของเขาจะเป็นยังไงผู้ที่เข้ามาเลือกไพ่ในช่องของเราเลือกแฮนด์ครีมกลิ่นบับเบิ้ลกัมความรักในครั้งนี้จะเข้ามาให้พลังงานแบบไหนกับคุณได้ The Moon Knight of Cups
Hangman Queen of Pentacles และ Devil ค่ะพลังงานความรักที่จะได้นะคะจากคนคนนี้จากความสัมพันธ์นี้ความสัมพันธ์เนี้ยอาจจะมีความรักข้างเดียวอาจจะเป็นคนหรือเขาที่รักใครบางคนข้างเดียวมีใครบางคนที่รู้สึกและมีการส่งความรู้สึกออกไปแต่อีกคนหนึ่งกลับสนใจอย่างอื่นมากกว่าอาจจะเป็นเรื่องการงานการเรียนหรือชีวิตส่วนตัวทำให้อีกคนหนึ่งต้องรอไพ่เดวิลนะคะเป็นพลังงานของความลุ่มหลงความลุ่มหลงและหลงไหลบวกกับเดอะมูนมีความรู้สึกที่ลึกซึ้ง Knight of Cups มีคนที่รู้สึกมากๆและคอยแสดงออกแต่อีกคนหนึ่งรับรู้แต่อยู่ในอาการนิ่งเฉยรู้นะว่ามีใครบางคนรู้สึกดีๆกับฉันแต่ฉันไม่ได้รู้สึกกับเขานี่คือเมสเสจที่เรารับรู้ได้ในที่นี้เรามองเห็นความห่างของช่วงวัยเหมือนกันอาจจะเป็นรักต่างวัยหรือคนละเจนนะคะถ้าคุณเป็นคนโตกว่าคุณอาจจะรู้สึกว่าคนคนนี้ที่เข้ามาแสดงความรู้สึกอะไรให้คุณอาจจะมีความด้อยกว่าในหลายๆอย่างหรือไม่แมทกันคุณเลยไม่ให้ใจเขาคุณรู้สึกว่าในชีวิตคุณมองหาความมั่นคงคุณอาจจะมองหาคนที่ดูพึ่งพาได้แต่คนคนนี้ที่เข้ามารู้สึกกับคุณอาจจะมองเห็นว่าเขาเป็นคนคนนั้นให้คุณไม่ได้หรือเช่นเดียวกันถ้าเป็นคุณเองที่รู้สึกกับใครอีกคนแต่เขาดูนิ่งๆเฉยๆเป็นไปได้นะว่าเขาอาจจะมองว่าคุณเด็กกว่าเขาหรือมีบางอย่างที่ไม่แมทกันมันอาจจะเป็นความสัมพันธ์นี้นะคะที่รู้สึกนะรู้สึกแต่ไปไม่ถึงสักทีรักไหมก็รักนะแต่ไปไม่ถึงสักทีถ้ามีคนเข้ามารักมาชอบคุณแต่คุณไม่รู้สึกอะไรกับเขาเขากำลังรู้สึกแบบนี้เขารู้สึกกับคุณมากนะแต่เขาไปไม่ถึงคุณสักทีเข้าไม่ถึงคุณสักทีแต่ไปไหนจากคุณไหมก็ไม่เขาไม่ได้อยากจะไปไหนเขาแค่อยากอยู่รอบๆตัวคุณอยากอยู่ในชีวิตคุณแม้ว่าจะไม่ได้เป็นอะไรกันเลยก็ตามอาจจะมีคนที่รอแล้วรอเล่ารอว่าเขาจะเปิดใจให้ฉันหรือเปล่าก็รออยู่อย่างนั้นรักอยู่อย่างนั้นแต่จะให้ทำยังไงได้ก็รักไปแล้วรู้สึกไปแล้วหากใครที่เข้ามาจีบคุณเข้ามาชอบคุณในช่วงนี้คุณอาจจะมองเห็นการกระทำของเขาที่พยายามส่งความรู้สึกดีๆให้ส่งข้อความหวานๆให้เพราะเขามีความหวังว่าบางทีคุณอาจจะเห็นเขาบ้างคุณอาจจะมองเห็นความรู้สึกของเขาบ้างเขาได้ไพ่อะไรอาวรณ์ไพ่ธาตุน้ำนะคะและเขาได้ไพ่แฮงแมนขึ้นมาในพลังงานความรักเป็นไปได้นะว่าคนคนนี้ถ้าเขาเข้ามาชอบคุณเขาจะตกหลุมรักคุณซ้ำแล้วซ้ำเล่าและเปลี่ยนใจยากยิ่งถ้าคุณเคยดีกับเขาใจดีกับเขาอ่อนโยนกับเขาจะยิ่งทำให้เขาลืมไม่ลงความสัมพันธ์นี้อาจจะดูคลุมเครือไม่ชัดเจนรักลับๆนะคะก็คือไม่มีใครรู้นอกจากคุณสองคนรู้กันสองคนว่าใครรู้สึกยังไงต่อกัน
เป็นความรักที่อาจจะดราม่าหน่อยนึงนะคะสำหรับกองนี้ นี่ก็จะเป็นคำทำนายสำหรับคนนะคะ ผู้ที่เลือกครีมทามือกลิ่นบับเบิลกัมหากใครเข้ามาฟังแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เข้ามาคอมเมนต์กันนะคะ กด Subscribe จะได้ไม่พลาดเวลาเราลงคลิปใหม่ ไว้มีโอกาสมาพบกันใหม่นะคะที่ช่อง Celine Diary สำหรับคืนนี้บ๊ายบายค่ะ